วันนี้เมนูอาหารเย็นแฟนเข้าครัวทำให้ทานนะคะวันนี้จะมาทำสปาเกตตี้โบโลเนสค่ะสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศเราไม่ค่อยชอบคาโบนาร่านะคะก็เลยทำเป็นโบโลเนสเอาหอมลงมานะคะลงมาคั่วให้สุกจะเป็นหมูสับนะคะก็คั่วเอาคั่วค่ะวันนี้เอาเส้นสปาเกตตี้ลงไปต้มในหม้อนะคะต้มให้มันสุกเอาน้ำมันออกนะคะน้ำมันเยอะไป secret ingredient. Coffee. Put coffee. Yeah. Really? I don't know before. เสร็จแล้วค่ะน้ำราดเส้นสปาเกตตี้นะคะ